กฐินปีนี้เราทางบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพิจารณากันยังไงกฐินให้ท่านนายกเป็นประธานนั่นแหละนั่นลูกศิษย์ช่วยกันพิจารณากันมัคคีครับผมเราไม่ค่อยรู้เรื่องนั้นเรื่องอะไรก็วันเสาร์ที่26ครับตุลาคมวันเสาร์ที่26นายกจะมาเป็นประธานที่นี่26ตอนเช้าก็ขึ้นกมินมาเลยนะครับน่าจะเหมาะตอนเช้าครับผมเช่น9 โมงถึงที่นี่พอเหมาะแล้วนะครับประมาณ9 โมงเข้ามาถึงที่นี้เครื่องบินออกจากนี้ประมาณครับเนี่ยครับมาอีกแล้วนะไปถึงปีนี้วันที่26นะเสาร์ที่26ครับวันเสาร์ที่26ตุลาเช้าฉันเสร็จแล้วก็เริ่มพอเสร็จพิธีในวันนี้แล้วบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็จะแตกกระจายไปตามวัดต่างๆทั่วภาคอีสานเนี่ยบรรดากรรมฐานอยู่ที่ไหนเริ่มตั้งแต่วันทอดกฐินผ่านไปแล้วมันจะเที่ยงไปเรื่อยๆออกจากนั้นมันพอวันที่เกิดก็เรียกว่าทั้งวันเลยถวายวัดนั่งมันตอนเย็นเนี่ยก็กลับกันได้นะวัดนี้เป็นวัดปฐมฤกษ์ทุกปีทอดวันนี้แล้วก็แตกกระจายไปวัดต่างๆแล้วก็กลับกรุงเทพเราก็พยายามเต็มที่นะพยายามเพื่อพี่น้องทั้งหลายนะก็หนึ่งว่าหลวงตานี่เป็นผู้ประกาศเสียงใจไปหาควรบ้านควรเมืองนะเป็นผู้ประกาศเสียงใจหาขอที่นั่นที่นี่ลักษณะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างที่เราประกาศอยู่ทุกวันคือหาขอทานจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายเกิดความตนกอกตนโมมของเราความรู้สึกกับคนของคนทั้งหลายจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ความจริงแล้วท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าอำนาจของความเมตตาของหลวงตานี่ครอบไปหมดโลกธาตุเพื่อจะนำมาถึงสิ่งที่เป็นที่มงคลจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายเข้าสู่คำสวงซึ่งเป็นมหามงคลแห่งชาติใจของเรานี่ความมุ่งหมายอย่างนั้นความจริงก็เป็นอย่างนั้นถึงเดือดถึงเรื่องก็สำหรับเราแล้วเราบอกตรงไม่มีอดีตอนาคตปัจจุบันเพราะสมมุติไม่มีในหัวใจมันสิ้นซากลงไปแล้วก็บอกว่าสิ้นซากนี่อย่าทำพระพุทธเจ้าแก้กิเลสทำอยู่ที่ใจกิเลสอยู่ที่ใจกิเลสเป็นข้าศึกของธรรมและอยู่ที่ใจเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมเพราะเราเป็นสมบัติของใจใจเป็นสมบัติของเราเรื่อกับธรรมเป็นเครื่องส่งเสริมพยุงเราเรื่อเป็นฝ่ายฆ่าศึกศัตรูคอยย่ำดีเจียกตลอดเวลาเนี่ยขึ้นจากใจดวงเดียวหรือเมื่อทำมีอำนาจเพราะการบำเพ็ญมีอำนาจจนกระทั่งปราบปรามเรื่อที่ในหัวใจตั้งแต่ส่วนหยาบจนกระทั่งละเอียดสุดขาดสะบั้นลงกราบใจไปแล้วนั่นแหละคือว่ากองทุกข์ทั้งหลายที่เกิดเป็นสร้างขึ้นมาได้พังไปแล้วพอพังไปแล้วความสุข
มันเป็นบรมสุขท่านเรียกว่าธรรมก็กล้าคือในจุดเดียวกันแต่ก่อนถูกที่ปิดไว้มันไม่ให้ส่องแสงออกมาได้นี่อย่างที่เราพูดวันที่สองนั่นนะเราเรื่องอย่างนี้เราคิดมามันรู้ประจักษ์อยู่กับใจมาตลอดอยู่แล้วแต่เมื่อมันเหตุการณ์มีที่มันจะออกของมันอย่างพี่น้องหลายทราบวันนั้นเนี่ย จำได้ว่าเป็นวันที่สองมีคนบอกนะวันที่สองไม่งั้นจำไม่ได้นะนั่นแหละเรื่องทำต่อทำโดนกันอย่างแรงที่กระจายหรือผางออกมาแล้วก็กระจายไปเลยไม่กระจายแต่ธรรมทั้งหลายน้ำตาที่เป็นบริษัทบริวารเกี่ยวโยงกับธรรมก็แตกกระจายมาด้วยกันอันนี้เรื่องของที่ต่างรับหูรับตาทั่วแดนโลกธาตุบางที่นะใครลืมตามามองดูธรรมคือความจริงนั้นนะไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้พอทราบและเห็นทางทีวีว่าน้ำตาหลวงตาพังอย่างนั้นทำไมเขาก็เหมาไปละขึ้นเหมาขึ้นมาแล้วเป็นไปท่านขึ้นเกิดเป็นไปหันแล้วน้ำตาท่านทำไมร่วงเห็นไหมเอาน้ำตาเป็นอรหันต์เอาใจเหรอรู้ไหมว่าอวัยวะทุกส่วนนี้เป็นสมมุติทั้งมวลแล้วเกี่ยวโยงกันอยู่กับจิตผู้รับผิดชอบเมื่อจิตผู้รับผิดชอบพังทลายสิ่งที่เป็นสมมุติและเป็นข้าศึกต่อใจขาดสะบั้นไปแล้วธรรมชาติมันก็จ้าขึ้นตามหลักธรรมชาติของตนนั่นคืออันหนึ่งเข้าใจไหมเพราะในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เหล่านี้แสดงตัวออกรับกันเพราะอันนี้ได้รู้ได้เห็นสิ่งนั้นกระเทือนตัวเองแล้วก็ออกทุกแบบเช่นอย่างว่าร่างกายไหวไปเลยนี่ใครตั้งใจให้ไหวเพราะอำนาจแห่งธรรมที่กระทบกระเทือนกันกับกิเลสในยามนั้นพรากจากกันวันนั้นกระเทือนอย่างใหญ่หลวงอย่างที่ว่าพระหนึ่งว่าโลกธาตุไหวนั่นแหละอย่างนี้ระหว่างกิเลสกับธรรมพรากจากกันคือแดนสมมุติกับแดนวิมุตติพรากจากกันวันนั้นธรรมชาตินั้นก็เลิกเลยเต็มสัดเป็นส่วนของตนเปิดเผยเติมหัวใจของผู้รู้ผู้เห็นของผู้เป็นเต็มสัดเป็นส่วนนี่ธาตุขันธ์นี้มันเกี่ยวโยงกันกับจิตเกิดความอัศจรรย์ในสิ่งที่แสดงขึ้นแต่ก่อนจิตก็มีอยู่แต่ก็ไม่แสดงอย่างนี้ให้ธาตุให้ขันธ์ให้จิตวิญญาณเหล่านี้รู้อย่างนั้นเพราะไม่เคยเป็นไม่เคยมีวันนั้นแสดงออกมาทางนี้ก็เท่ากันอย่างแรงกระเทือนทุกสิ่งทุกอย่างไหวแหวนตามกันบรรดาสมมุติขันธ์นี่เป็นสมมุติทั้งมวลเครื่องใช้ของใจพอทางไปแล้วสำหรับธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรเลยมีแต่เรื่องของขันธ์ซึ่งเป็นกฎของอนิจจังทุกข์อนัตตาครอบหัวมันไว้มันก็แสดงอาการนั้นขึ้นมาแล้วก็ระงับดับไปตามเรื่องของมันธรรมชาตินั้นไม่มีเกิดไม่มีดับมันต่างกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจึงจะเอาเรื่องทำทั้งแท่งด้วยความมีสุดของใจหรือเรียกว่าใจพระอรหันต์นั้นเข้ามาวัดมาเทียบกับธาตุขันธ์ซึ่งเป็นกองมูดกองพูดตอนนี้เข้ากันไม่ได้ถ้าใครอยากจะรู้แล้วจะไม่ถามใครด้วยนะพอเจอเขาตอนนั้นแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่หน้าจะสาธุทันทีเลยจะไม่ทูลถามเพราะสันทิฏฐิโกขั้นสุดยอดขั้นสุดท้ายที่ประกาศเต็มหัวใจแล้วนัตถิไสยโยปาปิโยไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าแล้วขึ้นชื่อว่าธรรมทั้งแท่งปรากฏขึ้นในหัวใจดวงใดก็เป็นอันเดียวกันเลยกับท่านผู้บริสุทธิ์ด้วยกันอันนี้นอกจากกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานอกจากกฎรู้ไปแล้วเสื่อมเรื่องธาตุเรื่องขันธ์มันตื่นมันเต้นเช่นน้ำตาร่วงมันร่วงในทุกแบบเลยน้ำตาร่วงด้วยความเสียใจมันก็ร่วงดีใจก็ร่วงผลที่สุดถูกควันไฟมันก็ร่วงมันก็ร่วงน้ำตานะหรือเอาอย่างหนึ่งเอาหัวหอมไปทาเข้าไปนี่ที่เอากระเทียมมา
มาทาที่ตาที่มันก็ร่วงเข้าใจไหมล่ะเอาเรื่องกับมันได้ไงน้ำตาคือน้ำธาตุน้ำสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุดินธาตุไฟธาตุลมอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องสมมุติทั้งมวลสะเทือนตัวในเวลานั้นตื่นเต้นในธรรมชาติอย่างนั้นธรรมชาตินั้นไม่ตื่นอะไรแต่ธรรมชาตินี้มันตื่นของมันอยู่ตลอดเวลามันตื่นทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีใจเสียใจมันตื่นของมันตลอดเวลาแต่เวลานั้นมันตื่นอันนั้นเข้าใจไหมล่ะขันธ์อันนี้ไม่ใช่อรหันต์ไม่ใช่ขันธ์อันนี้ขันธ์นี้เป็นสมมุติ 100%ธรรมชาตินั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปแล้วจากสมมุติ 100%มันจึงเข้ากันไม่ได้แต่เป็นแต่เพียงว่าตอบรับกันตามฐานะของตนขันธ์เป็นฐานะของสมมุติก็แสดงออกตามฐานะของตนวิมุตติแสดงจ้าขึ้นมาแล้วมันก็เป็นตามฐานะของตนไม่เลยมาเกี่ยวข้องกันเพราะงั้นบรรดาขันธ์นี่ไม่ว่าผู้ใดก็ตามขันธ์เป็นสมมุติ 100% อยู่ดั้งเดิมพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีตรัสรู้แล้วไม่ได้มาสังหารขันธ์ที่จะให้แสดงตัวไม่ได้เช่นอย่างหัวเราะอย่างนี้ขันธ์หัวเราะเข้าใจไหมน้ำตาพังอย่างนี้ก็เรียกว่าขันธ์มีแต่เรื่องขันธ์ทำงานตามฐานะของขันธ์เป็นประจำจนกระทั่งมันหมดสภาพของมันจะไปแสดงอาการใดก็สภาพของมันเป็นพื้นฐานมีอยู่มันก็แสดงได้เช่นดินอย่างนี้เรามาก่อเป็นตึกเป็นรามบ้านช่องก็เรียกว่าตึกก็รามไปออกจากดินอิฐปูนหินทรายเหล็กหลามไม่ออกจากดินออกจากอะไรมีแปลงตัวขึ้นไปยังไงมันก็ได้เมื่อมันยังพื้นฐานมันยังมีอยู่ให้ทั้งหลายเป็นบ้ากันนักหนาเลยเราอยากถามอย่างนี้นะธรรมนี่ท่านหลายเคยได้เห็นหรือหลวงตาบัวก็ไม่เคยได้เห็นตั้งแต่เกิดมาแต่อ้อนจะออกจากโคตรพ่อโคตรแม่ของตาบัวไม่มีผู้ใดได้เห็นธรรมประเภทนี้เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติเราเป็นผู้ปฏิบัติเราได้รู้ได้เห็นมากน้อยมาโดยลำดับดังที่เคยเล่าพี่น้องหลายฟังเป็นระยะซึ่งเป็นผลของการบำเพ็ญเราออกมาจนกระทั่งผลเต็มส่วนแล้วก็แสดงอย่างนี้ออกมานี่ท่านทั้งหลายเคยได้เห็นไหมหรือจะหลับหูหลับตาอ้าปากหาเห่าฟ้อเห่าทำความมือสุดกองมูดกองคูดที่มันพันคออยู่นั้นทำไมไม่เห่ามันบ้างพิจารณาสิกองมูดกองคูดกองฟืนกองไฟความโลภความโกรธความหลงทำให้เกิดกองมูดกองคูดคือฟืนไฟขึ้นมามันเต็มอยู่ในหัวใจของทุกคนทำไมไม่มองดูมันบ้างไปตำหนิติเตียนอะไรธรรมชาติที่วิเศษวิโสเลิศเลยพระพุทธเจ้าเลิศเลยมาแล้วถ้าหลวงตาบัวผิดพระพุทธเจ้าก็ผิดมาแล้วสาวกทั้งหลายผิดมาแล้วท่านเหล่านี้เลิศมาตลอดเวลาเนี่ยเป็นยังไงแล้วกองมูดกองคูดมันเลิศที่ไหนจึงไปโอ้ไปอวดไปตำหนิติเตียนหรือไปชมท่านั่นท่านี่ไปให้คะแนนตัดคะแนนท่านพวกมูดพวกคูดเข้าใจหรือรู้ที่ยังพวกเราเวลานี้กำลังเป็นมูดเป็นคูดเต็มหัวใจเรายังเย่อหยิ่งจองหองหรือเย่อหยิ่งจองหองตัวแล้วนี่เรามันจะฟาดหัวเราให้พังลงอีกนะมันไม่เห็นโทษของกิเลสตัวเย่อหยิ่งจองหองแล้วมันจะไปกระเทือนธรรมล่ะกระเทือนธรรมมันก็เหมือนเอามีดไปฟันหินนั่นแหละเป็นยังไงมีดฟันหินเอาขับรถชนภูเขาทั้งลูกเป็นยังไงทางไหนเสียหายพิจารณาดูทั้งที่นี่แหละมันจะเสียหายนะท่านผู้เลิศผู้เลอผ่านไปแล้วท่านอะไรมาเสียหายถ้าจะฟังให้เป็นคติเครื่องเตือนใจสมเราเป็นชาวพุทธอย่าเอาสิ่งมูดสิ่งพูดเหล่านี้มาวิจารณ์เหยียบย่ำทำลายเจ้าของนะเหล่านี้ไม่ใช่ของดีของเลิศอย่างนี้เกินมาจากที่ไหนบ้างในสมัยปัจจุบันนี้ก็หลวงตาบัวแสดงมาให้เห็นไหมหลวงตาบัวนี่เลวร้ายที่สุดเลยในเมืองไทยเรานี้นะแล้วเลิศเลอที่สุดคือคนทั้งประเทศในเมืองไทยของเราดีเลิศเลอที่สุดเอามาเทียบกันสิพูดอย่างนี้ไม่ยอมฟังเสียงท่านจะฟังเสียงอะไรท่านหาอะไรทุกวันนี่หลวงตาเนี่ยหาจนเป็นแดนตายมาถึงได้ปรากฏธรรมประเภทนี้ขึ้นมาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นในฐานะว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาพูดสู่กันฟังด้วยเจตนาเมตตาสงสารไม่ได้มีเรื่องโอ้เรื่องอวดเอามาจากที่ไหนเรื่องโอ้เรื่องอวดเรื่องที่ฉินนินทามันเป็นส่วนเกินทางนั้นธรรมชาติที่ว่าพอแล้วเอาอะไรมาเพิ่มอีกนั่นถ้าเพิ่มได้อยู่ที่ว่าพอได้ยังไงนี่จำอะไรที่ท่านทั้งหลายโง่จนจะตายเมืองไทยชาวพุทธเราโผล่ขึ้นมาคนเดียวนี่เห่ากันฟ้อแฝงหมดประเทศชาติบ้านเมืองเราทุเรศนะ
สงสารมากนี่แหละที่พุทธเจ้าว่าทำไมโลกมันถึงได้มืดบอดขนาดนี้กินน้ำตาพังก็ทั้งสงสารโลกด้วยทั้งอัศจรรย์ธรรมชาตินั้นด้วยแล้วทำไมโลกมู่โลกคูดจึงไม่รู้เนื้อรู้ตัวท่านฉุดลากขนาดนั้นพระพุทธเจ้าทรงสลดสังเวชท้อพระทัยเพราะเห็นโลกมันหนาแน่นเอาอย่างมีด้วยความมืดบอดทำพูดให้ฟังแทนที่จะมีความขยิมยิ้มย่องให้เป็นคติเครื่องเตือนใจอุตส่าห์พยายามบึกบืนไปไม่ได้มากก็ได้ในฐานะลูกศิษย์มีครูก็อย่างไรแต่ทำไมมันไปหาตำหนิติเตียนในสิ่งที่จะทำลายตัวเองสิ่งที่จะส่งเสริมตัวเองทำไมมันไม่คิดไม่อ่านบ้างมันโง่ขนาดไหนเมืองไทยชาวพุทธเหล่านี้หลวงตาบัวอย่าพูดเต็มปากนะหลวงตาบัวไม่เคยหวั่นไหว3 แดนโลกธาตุนี้จะมาเห่าไหนก็เห่าเถอะเราพูดด้วยความไม่หวั่นไหวฉะนั้นธรรมชาตินี้จะไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดใน3 แดนโลกธาตุนี้ใครหวั่นไหวกับความเสียหายก็อยู่ที่นั่นความได้ความเสียอยู่ที่นั่นถ้าหวั่นไหวไปทางที่ดีความดีก็อยู่ที่นั่นเกิดขึ้นที่นั่นถ้าหวั่นไหวไปทางที่ไม่ดีก็เป็นฟืนไฟเผาตัวเองนั่นแหละท่านทั้งหลายหาชอบนักเหนือสิ่งเหล่านี้นะธรรมพระพุทธเจ้าสอนอยู่ตลอดเวลา ดังที่ท่านประกาศกล้องอยู่ว่าโกนุห้าโซจิมานันโดนิจจังปัจฉัยเตสติอันตกาเลนะโอนัตถาปฏิปังนักเวสตาก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้มันมืดมันบอดอยู่ทั้งวันทั้งคืนเรียกว่ามืดบนอรการเนี่ยมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตลอดเวลานี้ท่านทั้งหลายลื่นเริงหัวเราะหาอะไรนั่นฟังสิทำไมจึงไม่สอดแสวงหาที่พึ่งนี่ธรรมะประเภทนี้ก็ธรรมะโกนุห้าโซจิมานันโดทำไมจึงมาเป็นบ้ากันอย่างนี้เหรอเรียนวิชาที่พวกเมาเหล้าไปพูดแล้วได้ยินถึงพระกันของพระพุทธเจ้าท่านแสดงมาโกนุห้าโซนี่พวกที่เล่านะไม่ใช่คนวิเศษวิโสอะไรไปพูดให้ธรรมพระพุทธเจ้าประเภทนี้ออกมานะนี่มีในคัมภีร์เราคัมภีร์มาพูดนี่นะเนี่ยพวกเมาเหล้าคนเมาเหล้ากับพระพุทธเจ้าต่างกันยังไงฟังสิพระพุทธเจ้าตวาดขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวนี่ก็ทำท่านประกาศออกมาตวาดในวันที่2ทำไมยังไม่รู้ตัวบ้างมันยิ่งหนากว่าพวกนั้นอีกเหรอพวกเมาเหล้านั่นเหรอมันยิ่งหนาก็ต้องกระบี่หรือให้ถามตัวเองทุกคนนะไม่นั้นจะชิบหายเปล่าๆนะหลวงตาบัวอุตส่าห์พยายามช่วยบ้านช่วยเมืองมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ในชีวิตจิตใจหลวงตาบัวไม่มีคำว่ากล้าว่าหาญคำว่ากลัวก็ไม่มีคำว่าได้ไม่มีคำว่าเสียไม่มีแพ้ไม่มีชนะไม่มีหลวงตาบัวช่วยพี่น้องทั้งหลาย ด้วยความเมตตาสงสารเต็มจัดเต็มส่วนสละได้ทุกอย่างเพื่ออัดเพื่อทำเนี่ยเราไม่ได้สละเพื่อความชั่วช้าหรอกโมแล้วทำมาสอนพี่น้องหลายทำเป็นธรรมที่เราหามารอดล้มรอดตายเด่นตายที่ได้มาประกาศขึ้นมาตามความเป็นจริงของเจ้าของที่ได้รู้ได้เห็นแล้วทำไมจึงไม่มีใครรับได้เมืองไทยแล้วมันเป็นยังไงกันเราอยากถามว่าอย่างนี้นะยิ่งอย่ายิ่งโตเท่าไหร่ยิ่งหนายิ่งแน่นด้วยกิเลสตัณหาพยอมคลองตนขึ้นเก่งยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมันยิ่งเลวลงไปทุกวันรู้ไหมเวลานี้เมืองไทยเรามันโง่ขนาดไหนมันหนาขนาดไหนมันมองดูอันดูทำเมื่อไหร่ดีไม่ดีต่อไปนี่พระจะคนจะเข้าไปวัดไปว่าไม่ได้ยังเคยพูดแล้วนะมันเยาะมันเย้ยมันถากมันถางกันทุกแบบกิเลสมันมีอำนาจมากมันเป็นอย่างนี้อย่างที่พูดนี่แหละที่วันที่2น้ำตาร่วงมันถากมันถางมันเยาะมันเย้ยแต่หลวงตาบัวไม่มีหวั่นให้มันยกมาหมดทั้งโคตรในเมืองไทยเรานี่ที่เป็นชาวพุทธก็ให้ยกมาหลวงตาบัวไม่มีอะไรกับใครสอนโลกด้วยความเมตตาล้วนทำไมมันไม่ยอมรับมันหนาวขนาดนั้นหรือเมืองไทยเรานี่นะเราอยากพูดว่าอย่างนั้นทำพระพุทธเจ้าสูญสิ้นจากโลกแล้วหรือความเลิศความเลอความวิเศษอย่างนี้ไม่มีในพระพุทธเจ้าไม่มีในธรรมแล้วหรือการที่ผู้ปฏิบัติตามธรรมที่พระเจ้าทรงสอนแล้วได้เหตุได้ผลอย่างไรแล้วนำมาแสดงยังเป็นโมฆะเป็นข้าศึกศัตรูต่อชาติไทยชาวพุทธเราไปหมดมันเป็นยังไงชาติไทยชาวพุทธเรามันเป็นผู้เป็นคนหรือมันเลยหมาไปแล้วเดี๋ยวนี้เราอยากพูดอย่างนี้นะเราไม่ได้โกรธใครผู้ใดล่ะพูดอย่างจังๆอย่างนี้ด้วยอำนาจแห่งธรรมธรรมจะไม่มีหวั่นมีไหวไม่มีโกรธมีแค้นกับผู้ใดพลังของธรรมมีไงจะออกเต็มเหนี่ยวของธรรมเหมือนกับพลังของกิเลสมีมากเท่าไหร่มันก็ออกเต็มเหนี่ยวของมันต่างกันแต่ว่าพลังของกิเลสมีมากออกไปนี่ทำโลกพินาศชิบหายได้แต่พลังของธรรมออกว่าจะไปเหมือนน้ำดับไฟให้เย็นไปเย็นไปอย่างนั้นนะอย่างที่พูดเวลานี้ท่านอะไรหลวงเข้าใจว่าหลวงตาบัวโกรธหรือผู้ที่โกรธคือใครกิเลสอยู่ที่ไหนความโกรธอยู่ที่นั่นถ้าผู้ไม่มีกิเลสทำให้โกรธวันยังค่ำก็ไม่โกรธมันไม่มีถ้าหากว่ายังค้นหาตัวโกรธยังมีอยู่จะว่าสิ้นกิเลสได้ยังไงกิเลสคือตัวโกรธคือตัวโลภตัวหลงเข้าใจหรือ
ให้พากันพิจารณาเท่านั้นเราสลดสังเวชนะที่พูดเนี่ยธาตุขันธ์มันเป็นสมมุติล้วนๆเมื่อมันอาศัยอยู่กับวิมุตติมันก็ต้องกระเทือนถึงกันเป็นธรรมดาตามหน้าที่ของสมมุติและวิมุตติแล้วมันผิดไปที่ตรงไหนได้คะแนนความรู้วิเศษวิโสมาจากที่ไหนมาคัดค้านธรรมพระพุทธเจ้าเอามาอวดหลวงตาบัวฟังซะหน่อยนะหลวงตาบัวนี่มันโง่เกินจะเหลือประมาณเวลานี้อยากฟังพี่น้องทั้งหลายที่ฉลาดอยู่ในส้วมในฐานโผล่ออกมาจากส้วมฐานมาอวดธรรมพระพุทธเจ้าลองดูที่เป็นยังไงเราอยากเห็นอยากรู้แล้วก็ไม่มีใครมันไม่เห็นนะที่เดี๋ยวนี้มองไปไหนเห็นแต่มีแต่เสือกับหมอนความโลภความโกรธความหลงเต็มตัวมันเลิศเลออะไรแล้วก็มาโออาฟู่ฟ้าเป็นบ้าไม่เลิกคือพวกเรานี่แหละเอาละเท่านี้พูดเท่านี้ละพอพูดไปพูดมาเดี๋ยวโมโหฆ่าคนไปอ่ะอย่างนั้นเลยก็โมโหมากก็ฆ่ากันได้นะตีกันเทศเหรอยังมีผู้มาตีกันเทศอยู่เหรอนึกว่าเห่าฟ้าอยู่ตามส้วมตามฐานนั่นเราพูดจริงๆนะพังเปิดให้ฟังอีกจุดสุดท้ายนะโลกธาตุนี่เหมือนส้วมเหมือนฐานเหมือนกองมูลกองพูดเหมือนถังขยะกับทำประเภทนั้นฟังสินะประมาทกันหรือพูดอย่างนี้ประมาทกันหรือฟ้าก็ว่าฟ้าดินก็ดินประมาทกันได้อย่างไรดินก็บอกเป็นดินฟ้าก็บอกเป็นฟ้าสูงต่ำก็บอกสูงต่ำประมาทกันหรืออย่างนี้นี่เรื่องของธรรมพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมพระพุทธเจ้าเรื่องมูดเรื่องพูดเป็นมูดพูดประมาทกันยังไงมีจะลากจะดึงออกจากมูดจากพูดที่มันเป็นฟืนเป็นไฟเท่านั้นยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวกันอยู่เหลือการเทศนาว่าการก็ตามนะทุกอย่างหลวงตาไม่เคยหวั่นอะไรในสามแดนโลกธาตุฟังให้ดีคำนี้นะตั้งแต่ธรรมชาตินี้ได้ผางขึ้นมาเท่านั้นหมดลบหมดสุญญโตโลกังเวคขสุโมคคลาจัสดาสโตอัตตานุทิงอูหัจจะเอวังมัจจุตโลสียาเอวังโลกังเวคขั้นตังมัจจุราชานปัสสติดูก่อนโมคคลาเธอจึงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อพิจารณาโลกให้เป็นของศูนย์เปล่าและถอนอัตตาวิถีความเห็นว่าเราว่าเขาออกเสียแล้วจะข้ามพ้นจากพญามัจจุราชเสียได้พญามัจจุราชจะมองไม่เห็นผู้พิจารณาโลกเป็นของศูนย์เปล่าอยู่อย่างนี้นี่จิตดวงนี้ได้ศูนย์เปล่าโลกทั้งหลายศูนย์เปล่าใจนี้ได้ว่างไปหมดครอบโลกธาตุมาตั้งแต่วันที่15พฤษภาคม2493แล้วมาพูดธรรมะวันนี้มันขวางโลกเอานั่งหนาเหลือธรรมะพระพุทธเจ้าที่เราทั้งหลายกราบไหว้พุทธังธัมมังสังฆังคัจฉามินี่หลวงตาก็ในนามผู้ปฏิบัติคนหนึ่งปฏิบัติธรรมเหล่านั้นได้ทำมาแจกจ่ายหวังจะเป็นที่มงคลแก่พี่น้องหลายมันกลายเป็นข้าศึกศัตรูอย่างใหญ่หลวงแล้วเหลือเวลานี้นะอยากถามว่าอย่างนี้นะมันเป็นยังไงท่านทั้งหลายเห็นว่าอย่างไรทำพระพุทธเจ้าถึงเหยียบย่ำไปมาเนี่ยใครพูดความดีไม่ได้เลยเหยียบย่ำกันเลยถ้าเรื่องความชั่วมันตายหมดทั้งคนมันก็ไม่ยอมถอยเรื่องความเข็ดหลาบไม่มีมันตายหมดทั้งคนมันก็ไม่เข็ดหลาบกับกิเลสถ้าเป็นเรื่องอัดเรื่องทำพูดออกมาเท่านี้เหยียดยาดูถูกเหยียดหยามกันแล้วมันฟังได้ไหมชาวพูดเราให้เอาไปพิจารณาอีกนะนี่นะมันโง่ขนาดไหนชาวพูดเรานี่นะโหยโง่ขนาดนั้นยังโออาอยู่นะเดี๋ยวนี้ยิ่งโออาหนักขึ้นนะเวลานี้จนดูไม่ได้นะสายตาของธรรมท่านดูไม่ได้นะแต่ท่านไม่เหมือนโลกดูรู้ไม่เหมือนไม่รู้เห็นเหมือนไม่เห็นไม่มีอะไรในหัวใจเพราะว่างไปหมดแล้วท่านจะไปแบกกระหามอะไรรู้เห็นก็รู้บอกว่ารู้เห็นไปธรรมดาในความรู้สึกของท่านท่านไม่ได้ไปแบกไปหามให้ดักให้เบาอะไรนี่นะไอ้พวกเราที่พวกแบกไม่ปล่อยไม่วางแบกอยู่อย่างนั้นทั้งคืนทั้งวันตายจมกันอยู่เห็นไหมหรืออยากจะตายกองกันอยู่ด้วยนี่หรือว่าพระอรหันต์ทำไมน้ำตาร่วงโคตรพ่อโคตรแม่มึงเคยเป็นอรหันต์หรือยังอยากว่างนี่นะมึงจะมาอวดพระพุทธเจ้าวะว่างนี่เข้าใจเหรอละนี่เป็นการที่สองโอ้ให้พรอะไรอีกเนี่ยพระป่านันตลาเจ้าค่ะไม่มีรายงานด้วยเจ้าค่ะนี่ก็ไม่เอาละเขาไม่อยากรายงานละหลวงพ่อเจ้าค่ะเข้ามงแล้วท่านทั้งหลายได้ฟังเอาเลยวันนี้ธรรมะวันนี้เด็ดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแม่เราสลดสังเวชกับชาวพุทธเราโธ่หาของดีมาแค่เป็นน้ำตายมายื่นให้มันปัดมือเราดีนะไม่ว่าให้พรยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอ
วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจจตุสาเพภูเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังยุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเตอายุวันโนสุขังภาลังอะไรที่ฉันน่ะ